ท่ามกลางฟ้าฝนที่ตกกระหน่ำยมและแย้มหนุ่มสาวสองพี่น้องที่กำพร้าพ่อแม่มาตั้งแต่เด็กๆต่างก็รีบทำงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายมาจากเศรษฐีเจ้าของบ้านวันนั้นทั้งคู่ได้ช่วยกันถากถางที่หลังบ้านโดยยมได้ถางหญ้าและเก็บหญ้าไปกองไว้เขาไม่อยากให้น้องสาวต้องทำงานหนักเลยทำงานทั้งหมดเสียเองแต่แย้มก็นิ่งดูดายไม่ได้เธอเองก็พยายามช่วยอยู่ข้างๆพี่ชายจนเมื่อฝนตกกระหน่ำลงมายมเห็นน้องสาวที่เปียกปอนอยู่ท่ามกลางสายฝนก็เลยบอกให้เธอเข้าไปหลบฝนอยู่ที่ใต้ถุนบ้านจากนั้นเขาก็รีบทำงานจนเสร็จและได้พาน้องสาวกลับไปที่กระท่อมเมื่อทั้งคู่อาบน้ำผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ออกมานั่งคุยกันอยู่ที่ชาเล็กๆหน้ากระท่อมพี่ยมเราต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานเท่าไหร่ต้องอดทนไปก่อนนะแล้วพี่จะรีบหาลู่ทางส่วนเองก็ต้องระมัดระวังตัวให้ดีสองพี่น้องอยากจะออกไปจากบ้านหลังนี้เต็มทีแล้วแต่ยมยังหาที่อยู่ใหม่ไม่ได้ในความเป็นจริงเขาเองก็เสียดายเหมือนกันถ้าวันหนึ่งต้องออกไปจากที่นี่เพราะเขากับน้องสาวก็อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วตอนนั้นที่เข้ามาอยู่รับใช้ในบ้านของเศรษฐีทั้งยมและแย้มยังเป็นเด็กอยู่แต่ตอนนี้ทั้งคู่ได้เติบโตขึ้นโดยเฉพาะแย้มเธอโตเป็นสาวสวยและทำให้ราชชายหนุ่มลูกชายของเศรษฐีเริ่มหมายปองในตัวเธอยมนั้นรู้จักราชเป็นอย่างดีเพราะเป็นคนรองมือรองเท้าของราชมาตลอดยมถูกดูหมิ่นถูกด่าว่าบางครั้งก็ถูกราชต่อยตีแต่เขาก็อดทนเพราะหวังจะมีที่คุ้มหัวให้ตัวเองและน้องสาวแต่พอแย้มเติบโตขึ้นและเขาก็ได้เห็นท่าทีของราชที่มีต่อน้องสาวยมก็ไม่สบายใจอย่างที่สุดเพราะกลัวว่าสักวันหนึ่งแย้มจะต้องเสียใจเพราะเขาเองอาจจะกลายเป็นฆาตกรก็เป็นได้เศรษฐีเจ้าของบ้านนั้นมีลูกอยู่2 คนคนหนึ่งเป็นผู้ชายชื่อว่าราชส่วนอีกคนเป็นผู้หญิงชื่อว่าแรมทั้งคู่นิสัยไม่ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วชอบว่ากล่าวและทุบตียมกับแย้มอยู่เสมอพอโตขึ้นนิสัยร้ายๆก็ยิ่งรุนแรงขึ้นโดยที่เศรษฐีเจ้าของบ้านก็ไม่ได้สนใจเลยว่าลูกๆของตนนั้นทำอะไรกับคนงานรับใช้ในบ้านบ้างราชนั้นต้องการตัวแย้มแต่ยมไม่ยอมและแย้มก็ขัดขืนตลอดมาส่วนแรมเองก็อิจฉาในตัวแย้มมากเพราะแย้มสวยกว่าเธอ2 พี่น้องลูกเศรษฐีจึงไม่ชอบใจยมกับแย้มและคอยหาทางกลั่นแกล้งอยู่เสมออยู่มาวันหนึ่งในตอนที่ยมออกไปข้างนอกและราชได้เข้าไปหาแย้มที่กระท่อมราชพยายามที่จะปลุกปล้ำแย้มแต่โชคดีที่ยมกลับมาทันชายหนุ่มโกรธจนควันออกหูเมื่อเห็นน้องสาวถูกรังแกเขาตรงเข้าไปเตะต่อยราชอย่างไม่เกรงกลัวจนราชหน้าตาบอบช้ำไปหมดเนื้อตัวมีแต่รอยฟกช้ำและมีเลือดกลบปากราชได้ไปฟ้องเศรษฐีผู้เป็นพ่อว่ายมได้แอบเข้ามาขโมยเงินในบ้านพอเขาจับได้ก็ถูกเตะต่อยพอเศรษฐีได้ฟังอย่างนั้นก็โกรธยมมากและจะลงโทษยมกับแย้มข้าจะลงโทษพวกเจ้าทำไมถึงเนรคุณเช่นนี้ข้าไม่ได้ทำลูกท่านโกหกมันเข้าไปปลุกปล้ำน้องสาวข้าแล้วก็หาเรื่องข้ายมได้เล่าความจริงให้เศรษฐีฟังทั้งหมดเมื่อเศรษฐีรับรู้ความจริงเขาก็ไม่ชอบใจลูกชายเพราะถึงแม้จะรักลูกๆมากแค่ไหนแต่เขาก็ยังมีคุณธรรมอยู่เศรษฐีได้ต่อว่าราชและบอกให้ยมกับแย้มกลับไปที่กระท่อมแต่ยมตัดสินใจขอออกจากบ้านเพราะเขาไม่แน่ใจว่าเศรษฐีจะปกป้องเขากับน้องได้นานแค่ไหนข้าขอลาท่านเศรษฐีข้ากับน้องขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าอยู่กับคนเช่นลูกของท่านพอราชได้ยินคำพูดของยมเขาก็โกรธมากและไล่ตะเพิดให้2 พี่น้องออกไปจากบ้านโดยเร็วแต่เศรษฐีได้ห้ามไว้เพราะในบ้านตอนนั้นไม่มีใครอยากจะอยู่ทำงานแล้วเหตุผลเกิดจากทั้งราชและแรมต่างก็เจ้าอารมณ์ไม่มีน้ำใจไม่มีคำพูดดีๆให้กับเหล่าคนงานเลยคนงานหลายคนจึงพากันลาออกไปอยู่ที่อื่น
เมื่อเศรษฐีได้ขอร้องและสัญญาว่าจะไม่ให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกยมเลยยอมอยู่ต่อและได้พาแย้มกลับไปที่กระท่อมทั้งคู่อยู่อาศัยและทำงานที่บ้านเศรษฐีเรื่อยมาจน1 ปีผ่านไปก็ได้มีข่าวจากเมืองใหญ่เมืองหนึ่งว่าเจ้าเมืองของเมืองนั้นได้ประกาศหาหญิงสาวเพื่อคัดเลือกเข้าไปเป็นมเหสีแรมลูกสาวเจ้าของบ้านก็บอกให้เศรษฐีเสนอชื่อตัวเองเพื่อเข้าร่วมการคัดเลือกด้วยเมื่อแย้มเห็นหญิงสาวต่างแต่งตัวประชันโฉมกันอยู่ที่ลานหมู่บ้านเธอก็แอบเดินเข้าไปดูเพราะอยากรู้ว่าหญิงสาวเหล่านั้นเขาไปทำอะไรกันนี่นางแย้มนางขี้ข้าคิดจะเสนอตัวด้วยหรืออย่างเจ้าไม่มีทางหรอกมันเป็นเรื่องของเศรษฐีอย่าจกจงถอยไปแย้มที่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรกับเขาจึงรีบเดินออกมาแต่ยมที่ได้ยินคำของแรมเขาก็รู้สึกขุ่นเคืองและนึกสงสารน้องสาวที่เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่ได้แต่งตัวสวยๆและไม่ได้ออกไปประชันโฉมกับหญิงสาวคนอื่นๆแต่เขาก็ต้องทำใจเพราะคุณสมบัติที่เจ้าเมืองวางไว้นั้นคือจะต้องเป็นสาวสวยและฐานะดีซึ่งน้องสาวของเขานั้นมีคุณสมบัติในข้อแรกแต่ไม่มีข้อที่2เลยเมื่อยมกลับไปที่กระท่อมก็เห็นแย้มนั่งซึมเศร้าอยู่เขารู้สึกสงสารน้องสาวมากเลยเข้าไปพูดปลอบใจถ้ามีสิ่งใดที่พี่จะทำให้เจ้าสมหวังได้พี่ก็จะทำไม่เป็นไรหรอกพี่ข้าไม่ได้เสียใจเรื่องนั้นแต่ข้าเสียใจที่ถูกดูหมิ่นดูแคลนยมรับรู้ได้ถึงความทุกข์ใจของน้องสาวจึงคิดที่จะหางานทำเพิ่มเติมเพื่อให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและออกไปอยู่ที่อื่นเสียทีที่จะทำให้พวกเขามีความสุขมากขึ้นจากนั้นยมก็เริ่มออกไปทำงานนอกบ้านหลังจากที่เสร็จภารกิจในบ้านของเศรษฐีแล้วในทุกๆวันยมจะพบกับพระรูปหนึ่งที่ปักกลดอยู่ที่ชายป่าพระรูปนั้นดูผายผอมและไม่พูดไม่จายมได้เข้าไปกราบไหว้ทุกครั้งที่พบเจอและได้นำอาหารไปถวายให้เขาทำแบบนี้อยู่หลายวันจนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเขาถวายอาหารให้แล้วพระรูปนั้นก็ลืมตาขึ้นและเอ่ยถามเขาเจ้าอยากได้เงินอยากได้ทองหรือไม่อยากได้สิท่านใครๆก็อยากได้เงินได้ทองกันทั้งนั้นถ้าได้แล้วเจ้าจะทำอย่างไรกับเงินทองเหล่านั้นข้าก็จะนำมาเลี้ยงดูชีวิตและทำบุญสุนทานเจ้าเห็นต้นตาล5 ต้นที่ริมนาโน่นหรือไม่ไปขุดเอาเถิดมีมากมายก่ายกองเอาเกวียนไปขน3 วัน 4 วันก็ไม่หมดยมหันไปมองต้นตาลที่สูงอยู่กลางทุ่งเขาอมยิ้มอย่างนึกขำและหันกลับมากราบไหว้พระรูปนั้นจากนั้นก็เดินจากไปยมนั้นไม่ได้สนใจอะไรไม่ได้สนใจในสิ่งที่พระรูปนั้นบอกในวันรุ่งขึ้นเขาก็นำอาหารไปถวายอีกแต่พอไปถึงก็ไม่เห็นกรดของพระธุดงค์แล้วพระรูปนั้นไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วยมรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้กราบลาท่านแต่ก็รู้สึกสุขใจที่ได้มีโอกาสนำอาหารมาถวายในทุกๆวันเมื่อเขากลับมาจากทำงานในวันนั้นเขาก็ได้ยินเสียงเศรษฐีด่าทอราษฎร์อยู่บนเรือนใหญ่น้ำเสียงของเศรษฐีนั้นดูจะโกรธเกรี้ยวมากและได้ยินเสียงร้องไห้ของแรมด้วยยมจึงรีบเดินไปหาน้องสาวที่กระท่อมมีเรื่องอะไรกันหรือแย้มบอกกับยมว่าราษฎร์ได้ไปเล่นการพนันและนำบ้านกับทรัพย์สินทุกอย่างไปพนันขันต่อสุดท้ายก็พ่ายแพ้หมดตัวและอีกไม่กี่วันข้างหน้าเจ้าหนี้ก็จะมายึดบ้านกับทุกอย่างไปเขาเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมแรมถึงร้องห่มร้องไห้เพราะตอนนี้เท่ากับว่าแรมไม่ได้เป็นคนมีฐานะแล้วและไม่สามารถเข้าคัดเลือกเป็นมเหสีได้แล้วด้วยคืนนั้นยมได้นั่งเล่นรับลมอยู่ที่หน้ากระท่อมเขาคิดถึงคำของพระธุดงค์ขึ้นมาจากนั้นก็บอกให้น้องสาวปิดประตูหน้าต่างให้แน่นหนาและเขาได้คว้าจอบย่องออกจากบ้านไปและที่ทุ่งนาตรงต้นตาล5 ต้นนั้นก็มีเงาของยมกำลังขุดดินอย่างตั้งใจพอรุ่งเช้าแย้มที่ตื่นขึ้นมาก็เห็นพี่ชายนั่งยิ้มกลิ่มอยู่
เจ้าเตรียมตัวเป็นมเหสีได้เลยน้องพี่ พี่เป็นไข้หรือ พี่เพ้อเจ้อไปแล้ว ไม่กี่วันต่อมาที่บ้านของเศรษฐีก็มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะเจ้าหนี้ได้มายึดบ้านกับทรัพย์สินทุกอย่างที่เศรษฐีมี แรมนั้นนั่งร้องไห้อยู่ในห้องส่วนราชและเศรษฐีต่างก็พยายามอ้อนวอนขอผลัดผ่อนและขอความเห็นใจแต่เจ้าหนี้ก็ไม่ใส่ใจยมที่ยืนมองเหตุการณ์อยู่นั้นก็ได้เดินขึ้นไปบนบ้านพอราชเห็นเข้าเขาก็ไล่ตะเพิดให้ยมลงไปจากบ้านของเขาไอ้ยมไอ้ขี้ข้าลงไปจากบ้านของข้าเดี๋ยวนี้นะยมไม่สนใจคำพูดของราชและหันไปพูดกับเจ้าหนี้ว่าตนนั้นจะขอซื้อบ้านของเศรษฐีรวมทั้งทรัพย์สินทุกอย่างกลับคืนโดยที่เจ้าหนี้จะเรียกราคาเท่าไหร่เขาก็ให้ได้ทั้งนั้นเมื่อยมพูดจบทั้งเศรษฐีและราชต่างก็อ้าปากค้างส่วนเจ้าหนี้เองก็พอใจและบอกราคาที่ตนเองต้องการในวันรุ่งขึ้นเมื่อเจ้าหนี้มาหายมตามสัญญาเขาก็เห็นเงินทองเต็มเกวียนไปหมดเมื่อเจ้าหนี้รับเงินทองไปแล้วยมก็เข้าครอบครองบ้านของเศรษฐีและเป็นเจ้าของทรัพย์สินทุกอย่างที่เคยเป็นของเศรษฐีเศรษฐีผู้เป็นอดีตเจ้าของบ้านได้แต่นั่งคอตกยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างและพร้อมที่จะออกไปจากบ้านแต่ยมได้บอกกับเศรษฐีว่าเขาจะไม่ใจดำกับเศรษฐีโดยเขาจะให้เศรษฐีไปพักที่กระท่อมหลังเล็กท้ายสวนเขาอนุญาตให้เศรษฐีอยู่อาศัยได้จนกระทั่งสิ้นลมแต่ข้ามีข้อแม้นะข้อแม้อะไรหรือลูกของท่านทั้งสองคนต้องอยู่รับใช้ข้าแต่ถ้าไม่เต็มใจก็เชิญออกไปจากบ้านของข้าได้เลยทั้งราชและแรมโกรธมากแต่ก็ทำอะไรยมไม่ได้และทั้งคู่ก็ไม่กล้าออกไปจากบ้านเพราะต่างก็นิสัยไม่ดีด้วยกันทั้งคู่และไม่มีใครต้องการคบหาด้วยทั้งคู่เลยจำใจต้องทำงานรับใช้อยู่ในบ้านที่เคยเป็นของตนโดยราชนั้นต้องทำงานเหมือนที่ยมเคยทำทุกอย่างส่วนแรมก็กลายเป็นคนรับใช้ของแย้มเมื่อถึงวันที่เจ้าเมืองเสด็จมาคัดเลือกหญิงสาวแย้มก็กลายเป็นหญิงสาวที่โดดเด่นที่สุดและมีฐานะมากที่สุดด้วยโดยยมได้นำเกวียนใส่แก้วแหวนเงินทองมาจอดเรียงไว้ที่หน้าบ้านและยังบอกกับเจ้าเมืองอีกว่าเมื่อพาแย้มไปเป็นมเหสีแล้วก็ให้สร้างห้องใหญ่ๆไว้สัก5 ห้องเพื่อที่เขานั้นจะได้นำแก้วแหวนเงินทองไปไว้ให้กับน้องสาวไม่นานหลังจากนั้นแย้มก็ได้เป็นมเหสีและมีชีวิตที่มีความสุขส่วนยมก็ได้จ้างชาวบ้านให้ช่วยกันขุดสมบัติขึ้นมาจนหมดและได้แจกจ่ายเงินทองให้กับชาวบ้านทุกคนอีกทั้งยังทำบุญสุนทานในทุกอย่างรวมทั้งสร้างวัดและบริจาคให้ทานอีกมากมายจนเขากลายเป็นเศรษฐีใจบุญและเป็นที่รักของคนทั่วไปส่วนเศรษฐีอดีตเจ้าของบ้านก็อาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเล็กจวบจนสิ้นลมและราชกับแรมก็ยังคงเป็นทาสรับใช้อยู่กับยมเรื่อยมา